จิตอาสาก็งานที่เราได้ในวันนี้ก็คือขนส่งนะครับผมเอาที่งานที่ทำเสร็จแล้วขนส่งไปให้เด็กอุบลทั้งหมด4โรงเรียนนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทางบริษัทนะครับผมที่ส่งเจ้าหน้าที่และก็พนักงานมาช่วยในการทำงานวันนี้จะเป็นของเด็กบุรีรัมย์นะครับทั้งหมด40ชุดนะครับวันนี้งานก็ดำเนินราบรื่นไปได้ดีนะครับก็ขอบคุณบริษัทมีคงนะครับที่สนับสนุนนะครับพวกตู้เชื่อมแล้วก็ลวดเชื่อมต่างๆนะครับแล้วก็ในสับเทียนต่างๆนะครับแล้วก็มีบริษัทไนลอนนะครับที่สนับสนุนตรงส่วนของตู้เชื่อมแท็กนะครับซึ่งทำให้งานออกมาได้ค่อนข้างเร็วนะครับผมก็ถ้าใครว่างนะครับแล้วก็มีจิตใจอยากช่วยเด็กนะครับในโครงการร้อยโรงเรียนร้อยใจนะครับร้อยใจและโรงเรียนสู่ถิ่นธุรกันดารนะครับก็ทุกวันเสาร์มาที่ศูนย์งานไม้ที่สารยาหรือจะมอง